ลองอันนี้เลยเหรอโอ้เดี๋ยว อ้าวรถเป็นอะไรอ่ะ สงสัยน้ำมันท่วม ดูไม่ทันเลย มิทำอะไรอ่ะ เติมน้ำมันไงหม อ้าว ดก่อนพลาดมันหมดกลางค่ะ เลย รอบนี้ รอบนี้ต้อง เราไม่พลาด ต้องเติมเนาะ ใช่ นี่เลย มันต้องเติมยังไงมีแนะนำหน่อยดิ เนี่ยก็ได้เนี่ยก็ได้อ่ะ หันมา นี่เห็นนี่ไหมนี่เราต้องเติมถึงตรงนี้ไง อ๋อมันเป็น25:1ใช่ไหมเราต้องเติม ใช่ที่เหลือเราจะเติมอันนี้ อ๋ออันนี้คือ อดลู ออเดอร์ลูกทูทีนั่นเอง ถ้าเป็นที่บ้านมันมีเขาจะเรียก2 ที 2 ที ไม่ใช่3 ทีนะ เติมขึ้นไปถึงขีด25:1หรือ1:25นะใช่ไหม ใช่เร็ว อืม ถึงยัง ไป ถึ แล้ว งยัง ไป ถึง แล้ว ยัง ไป ถึ แล้ว งยัง ไปแล้ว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  ปัง โอ้โหพอดีเป๊ะเลยอ่ะ มืออาชีพไง สุดยอด บ อะ อกแล้ว ดูดิ ไงว่ามืออาชีพแต่เลอะจริงๆเลยมืออา จริ ชี ง พ ครับมืออาชีพครับ อันนี้ครับต้องเปิดเติม2 ทีไปถึงตรงไหนอะมิ เต็มขีดนี้เลย ถึงขีด600เลยนะ ใช่แล้ว ปึ๊บเข้าไป ได้ยังอ่ะ ยังอีกเยอะเลย เอามันจะหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่เดี๋ยวเราแวะซื้อด้วยเนาะ โอเค ครับอีก อืมอุตส่าห์ประหยัด พอ อุตส่าห์ประหยัด นี่นะฮะนี่ ปิดให้สนิท ร้อย เดี๋ยวน้องจุกมากระดก แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เป่ากันเลย แป๊บนึงขอเก็บก่อน เราต้องปิดฝาเขย่าก่อนนะมีปิดฝาแล้วเขย่า ต้องทำท่าเช็คด้วยปะ โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นเขย่าเบาๆก็พอเดี๋ยวมันห อ๋อก อ๋อเราไม่ได้เล่นใหญ่จัดใหญ่ ใช่แล้ว Okay. นี่ใช่ปะ ใช่แล้วเอานี่เราต้องใช้กระบวยใส่ด้วยนะการหกหาซื้อได้ทั่วไปมี ร้าน20 บาท 20 บาทก็มีเอา เฮ้ย6 7 8 ตัวทะยางนี้ เดี๋ยวเช็ด ครับ อันนี้ก็อยากรู้มากเลย รู้นะครับ อันนี้มี เต็ม ได้รถใหม่ ยัง ไหม เหรอ ใช่ไหมเนี่ยอยากโชว์เหรอ อยากโชว์อ่ะ คันไม้คันมือแต่เมื่อคืนแล้ว อืม อยากจะ เติมเสร็จเรียบร้อยเขย่าไปปิดฝาเราก็ปิดฝาปิดฝาเดี๋ยวไป หลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับมามีก็แต่งตัวนะครับโอ้โหสุดยอด ได้หมวกใหม่ด้วย ได้หมวกใหม่ด้วยสีเขียวเชียว เขียวแดงว้ายลืมใส่เสื้อสีส้ม นี่นะครับรถใหม่ครับผมอย่างเท่อู้ยใจหายแวบเลย อันนี้คือมุกใช่ไหม มุกคิดเป็นมุกก็เป็นมุกแหละ กูจะบ้าตาย เอาสตาร์ทให้เด็กๆด้วยสิ ตรงนี้นะ นี่เลย นี่ ยอดอ่ะ
เป็นไง ลองอันเนี้ย ลองอันนี้เลยเหรอ โอ้เดี๋ยวเนี่ยบริเวณรอบๆ มันเป็นลานที่เขาถม เขา ดิน เรียกไก่ผึ่งพึ่งได้ ใช่เหรอ Smoke weed every day. Smoke weed every day. ไฟไหม้เหรอ ไฟไหม้เหรอ โอ้ย มาลองเปล่าเนี่ยเห็นแล้วท้อเลยสิ โอ้โหดูทางดิ ลำบากไปไหมเนี่ย นี่ มันลำบากมากเลยนะเนี่ อั ย นนี้มันเป็นทางวิบากของใครเนี่ย วิบากของอีนี่แหละ มันต้องรถคันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอหืม แต่มีทำเกินไปไหมเนี่ย ทำไม ทุ่มเททุ่มเท มาเทสรถให้เด็กๆเขาดูว่าคุณสมบัติของรถมันใช้ได้ไหม ได้ ฮะ มีคนเฟิร์ม เออ อันนี้ป๊าอยากลองมั่งใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว Okay. อ้าว รถเป็นอะไรอ่ะ สงสัยน้ำมันท่วม ดูไม่ทันเลย รถแรง ไอ้หนุ่มเล็กเทพมันก็เดินตาม เอามาแล้วป้าอย่างเงี้ยไม่ควรเป็นไส้เลื่อน อันนี้คือเครื่องพ่นยุงชนิดใหม่ โอ้ มันไหม มันดีไม่ต้องบอกว่าควันท่วม เฮ้ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่การผสมน้ำมันของด้วยนะเด็กๆ ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถแบบนี้นะ แบบของน้องจุกเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะ เพราะว่าน้องจุกขายด้วย ใช่มีเพจด้วยให้เข้าไปดูได้ แล้วก็อันเนี้ยคือมาเทสให้ดูทางอันเนี้ยมันถูกขามมากๆเลยมันเลยขับลำบาก Okay. ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวป๊าไปเทสวิ่งตรงๆให้ดูว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหน โอเคได้ว่าสมควรเดี๋ยวป้ามาเสียงเหมือนไวมาก แต่ไม่ได้ไวเท่าไหร่นะเด็กๆ เด็กที่ปั่นจักรยานได้จักรยาน2 ล้อได้คล่อง สามารถขี่รถแบบนี้ได้นะ Okay. แล้วขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ มันมากครับ ถ้าเกิดใครอยากลองขับเนี้ยในต่างจังหวัดนะพื้นแบบเนี้ย
วิ่งได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือขามากเลยอะถ้าพี่เห็นสภาพพื้นอะเนาะแต่ถ้าล้อมันเล็กไงถ้าเกิดว่าเราอัพเกรดล้อใหญ่ขึ้นอะมันน่าจะวิ่งได้ดีกว่านี้นะ เฮ้ย อันนี้สำหรับเด็กๆแหละ ดับเครื่องก่อนเสียงดังมากเล อ่ะ ย หลบมารถเยอะโอเค จริงไงโอ้โห เท่ไหมเด็กๆ เท่ไหมเท่มากลุย ควันยังกับเผาไร่อ้อย นึกว่าฉีดยากันยุง นี่นะเด็กๆถ้าใครชอบนะ นี่คุณฉุกเลยชอบเล่นดิน เขี่ยดินใหญ่เลย ไอ้หนุ่มเล็กเก้ เออ ไอ้หนุ่มเล็กเก้ชอบดินมาก ชอบดินมากเลยดูดิอะไร เขาจะเหยียบ ต้น ดิ อะ น ไรอะลูก เขาจะเหยียบดินแล้วเขาก็บอกมีว่าเฮลมี ไม่ช่วยเขาเหรอ ใช่แล้ว โอ้โหอ้อนอุ้ยเรามีสองไซส์นะ อันเนี้ยเรามีเป็นวิ อัน บาก นี้ ใช่ ลูก ปะ วิบาก แล้วก็มอเตอร์ไซค์จิ๋วในคลิปแรกถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามได้เข้าไปดูนะ ก็อันนั้นก็ขับได้เหมาะสำหรับเด็กอายุ4 ขวบขึ้นไปนะตัวเล็กอะขับได้เหมือนกัน ใช่ เครื่องเดียวกันด้วย แต่ว่า เอง่ายๆดีกว่า เด็กที่สามารถขับรถจักรยาน2 ล้อได้คล่อง ใช่ แล้ว สามารถขับรถรุ่นอย่างนี้ได้ ใช่ แต่รุ่นเนี้ยจะพิเศษนิดนึง ราคามันก็ต่างกันประมาณ 1,000 บาทอะนะเด็ก ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันเนาะ สอบถามมา อันนี้เราทำคลิปสนุกๆให้ดูกัน ๆ อันนี้มีโชคด้วยเห็นไหม รุ่นนี้จะนิ่มก มี ว่า โชคหน้ากับหลัง มีโชคหน้ากับโชคหลัง แต่ว่าไอ้รุ่นเล็กนั่นอ่ะเป็นคันแข็งนะมันไม่ได้มีโชคนะ ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ ใช่ไม่ค่อยนิ่มแต่ว่าเราสามารถกดทำให้ลมมันปล่อยลม แต่ อะ รู้สึกว่ามันเตี้ยกว่าคันนี้ขาเด็กถ้าเกิดว่าตัวเล็กๆอาจจะถึงง่าย ใช่อย่างน้องจุกเนี่ยรถเล็กอย่างเงี้ยคล่อมได้แล้ว แต่ว่ายังขับไม่ได้ ใช่พูดง่ายๆก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนิดนึง แล้วอันนี้ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะผู้ปกครองก็ต้องเติมน้ำมันให้อะไรให้ บางทีก็ต้องสตาร์ทให้ แต่ถ้าเกิดเด็กโตแล้วอ่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ปะ Okay. โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าเนาะ ใช่มาขี่ให้ดู มาเทสให้ดูเฉย ใช่ ๆโอเคไปครับ เพื่อนหนู2 คนก็อยากเป็นแฟนคลับ ใช่เหรอ โอเค ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเข้าไปติดตามนะ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่ตัดแล้วก็เดี๋ยวลงน้องก็ตามไปดูได้เลย Okay. แฟนคลับเป็นไรเป็นไร มันสั่นเนี่ยมันก็เลยคันก่อน นี่นะครับ ดูได้เลย นี่ดูรอบๆรอบ นี่ก็คันด้วยเหรอเนี่ย ๆกันด้วยถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ กดดูเพิ่มเติมได้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับเนาะมีลิงก์ ใช่แล้ว เอามามิ ฮะ บายบายเด็กๆหน่อยสิ บายบายเด็กๆหน่อย ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้หรือสนุกแบบนี้อยากให้ทำอะไรก็บอกมามีมานะ เดี๋ยวมามีทำให้ แล้วมามิมีอะไรนะ มีคอนเทนต์ใหม่นะ จะทำอะไรนะ แล้วจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนสักอย่างนั่นแหละ ไม่บอกอุบไว้ ใช่ก็ รอติดตาม รอดูได้เลย Okay. โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน น้องจุกบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย